ลักษณะการดำน้ำที่ท่านเห็นเรียกว่าการดำน้ำแบบศิลปะตารุ่งเป็นการดำน้ำโดยใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจที่ติดกับพื้นกระดานน้ำทำให้สามารถดำน้ำได้โดยอิสระและเคลื่อนที่ไปเหนือใต้น้ำได้โดยอุปกรณ์ดำน้ำที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ประกอบไปด้วยหน้ากากดำน้ำตัวควบคุมและสายสกัดชุดกันน้ำเสื้อชูชีพสำหรับนักประดาน้ำเข็มขัดประตูตีนบกและสุดท้ายถังอากาศสำหรับอาหารที่นักประดาน้ำเป็นของที่ชนิดต่างๆภายในตู้จัดแสดงนี้คือปลาทะเลและหอยแครงสัตว์ทะเลที่จัดแสดงภายในตู้นี้